สวัสดีครับพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับนะมาทำนะครับระบบตั้งเวลารดน้ำต้นไม้นะครับนะด้วยตัวเองเนี่ยนะครับนะจากสั่งซื้อจาก Lazada นะครับนะในฉนวนราคาที่ถูกแสนถูกครับนะถ้าสนใจก็ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผู้หญิงก็สามารถประกอบเองได้นะครับนะใช้งานง่ายครับไม่ต้องเซตอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับไปดูกันเปิดหน้ากากตัวนี้ออกได้เลยบิดนะครับนะเสร็จแล้วใส่ถ่านตรงนี้นี่นะครับอาจจะต้องใช้ถ่านในอังคารายนิดนึงนะครับจะได้อยู่ได้นานๆนิดนึงนะครับนะถ้าถ่านธรรมดาก็คงได้ไม่นานเท่าไหร่ครับนะแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับว่าถ่านก้อนหนึ่งมันอยู่ได้นานขนาดไหนนะอันดับแรกนะครับพอใส่ถ่านปั๊บเนี่ยเวลามันจะขึ้น00นะให้เรามาตั้งเวลาก่อนเลยครับนะตั้งเวลาก็ไม่มีอะไรมากครับมันจะมีทั้งหมด16โปรแกรมนะครับก็คือตั้งเวลาได้นะตั้งเวลาได้เป็น16ลูปครับนะ16ไทม์คือจะตั้งยังไงก็ได้ตั้งโหมดไหนก็ได้นะเปิดทุกๆ1นาทีปิด10นาทีอะไรพวกนั้นนะครับนะแต่ว่าถ้าเราปกติวันรดน้ำเนี่ยแค่วันละครั้งก็พอแล้วนะหรือ2-3วันครั้งนะเพราะต้นไม้เราไม่ได้อะไรมากนะครับนะเราก็มาเซตให้เป็นโปรแกรม1นะครับจากนั้นกดปุ่มเซตนะครับนะมันก็จะมาที่เวลานะครับเราจะรดน้ำกี่โมง6:30นาทีนะตอนนี้ผมตั้งเป็น9โมงดีกว่านะน้ำแรงดีนะครับ8โมงกว่าๆนี้นะครับนะเสร็จแล้วปุ่มเซตกดเซตอีกทีนึงปุ๊บนะแล้วก็ตั้งนาทีนะครับนะนี่ผมตั้งเป็น8:10แล้วกันนะครับ8:10นะครับแล้วก็กดเซตนะคราวนี้มันจะมาตรงนี้ต่อนะครับรันไทม์นะมันจะมาที่รันไทม์นะครับคราวนี้รันไทม์เนี่ยคืออะไรรันไทม์ก็คือเวลาที่มันเปิดนะครับลดน้ำนะพูดง่ายๆนะครับไอตัวนี้เป็นชั่วโมงนะครับเราจะเปิดให้ชั่วโมงหนึ่งเลยก็ได้นะครับนะแล้วก็ตัวนี้เป็นนาทีนะครับถ้าเราไม่เอาชั่วโมงเราก็กดเซตปั๊บนะกดปุ่มเซตนะครับมันก็จะมาที่นาทีนะให้กี่นาทีเอาอันนี้ผมเอา15นาทีเลยแล้วกันนะครับ15นาทีนะแล้วก็เสร็จแล้วก็กดปุ่มเซตอีกทีนึงนะครับคราวนี้มันจะมาเลือกตรงนี้นะครับนะให้เป็น2วันครั้งนะหรือ3วันครั้งเนี่ยครับ3วันครั้งนะ2วันครั้ง3วันครั้งนะครับผมเอา2วันครั้งแล้วกันนะครับแล้วก็กดปุ่มเซตอีกทีหนึ่งปั๊บนะครับเสร็จแล้วก็อันนี้โปรแกรมที่2นะครับถ้าเราไม่เอาเราก็กดเวลาข้ามไปเลยเนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยแต่คราวนี้ผมจะทดลองก่อนนะครับโดยตั้งเป็น16:45แล้วกันนะโปรแกรมที่1เซตเป็น16นะครับ16เซตนะครับ47 45กูไม่ทันนะ47นะครับนะให้รันแค่นาทีเดียวพอให้รันนาทีเดียวนะครับนะลด2วันครั้งเซตนะครับแล้วก็กดโอเคตามเลยนี่45แล้วเดี๋ยวรอ47ไอชุดในชุดข้อต่อพวกนี้นะครับเขามีมาให้พร้อมเลยนะเราก็เปิดไปเลยนะครับสังเกตว่าผมต้องเอาไอ้เทปตะกั่วปิดเอาไว้นะฮะ
เนื่องจากว่าไอตัวไอเนี้ยมันฉีดน้ำไม่ค่อยแรงนะครับน้ำมันออกเยอะเกินนะตามรูพวกนี้มันออกเยอะเสร็จแล้วมันก็เลยไม่แรงนะไม่แรงก็ไปไม่ไกลครับนะเป็นการรดน้ำสนามหญ้าได้ครับแต่ว่ารดน้ำยิงไอ้ต้นไม้พวกนี้มันไม่โอเคนะก็เลยตอนที่มานะครับเป็นอย่างนี้นะเป็น2ชิ้นอย่างนี้นะครับนะเราก็ประกอบไปเลยครับต้องโมดิฟายกันนิดหน่อยนะครับนะโดยติดเทปตะกั่วหรือเทปฟอยล์นี่แหละครับนะบางคนก็เรียกเทปตะกั่วบางคนก็เรียกเทปฟอยล์ไอ้รูเนี้ยมันเอาไว้หมุนนะครับรูนี้อย่าปิดนะครับนะให้ปิดรูพวกนี้นะเปิดไว้รูเดียวพอนะครับถ้าต้องการให้มันฉีดแรงๆนะครับนะแล้วก็รูตรงกลางก็มีนะครับปิดนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแค่รูนี้กับรูปลายนี่นะแค่นั้นพอครับไม่งั้นมันแล้วก็ประกอบสายยางเข้าไปเลยครับนี่นะครับแล้วขนาดนี่ครับหลังจากผมทดลองแล้วนะครับนี่นะมันก็ตัดทำงานนะครับก็น้ำแรงดันน้ำไม่ลดลงนะครับก็ถือว่าโอเคเลยครับเดี๋ยวดู1 นาทีแล้วว่ามันตัดอีกหรือเปล่านะตัดแล้วครับเรียบร้อยนะทำงานถูกต้องนะครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะหวังว่าระบบตั้งเวลารดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับนะจะช่วยท่านประหยัดเวลาแล้วทำให้ต้นไม้ไม่ตายได้นะครับนะ